แค่เธอชินบัญชาถึงสูตรก่อนนอนแล้วดีวันนี้มีแบบอย่างย่อก่อนนอนคืนนี้ลองสูตรสักทีชีวิตจะดีแน่นอนก้าวจบยังย่อคงไม่ท้อสักคนใช้เวลาสั้นๆก่อนนอนลองสูตรคาถาชินบัญชาสักทีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชินบัญชรปะริตังมังรักขโตสัพพะทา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 สวดขอก้าวโจบคอยเตือนมาพบแต่สิ่งดีสวดขอก้าวโจบขอให้นอนหลับฝันดี